มื่อผู้วิจัยได้ข้อมูลมาแล้วก่อนการวิเคราะห์ข้อมูลจะต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลก่อนทุกครั้งข้อมูลที่มีความคลาดเคลื่อนนั้นแม้จะใช้วิธีการวิเคราะห์ใดก็ตามก็ไม่ได้ช่วยให้ข้อมูลนั้นดีขึ้นถูกต้องมากขึ้นตามคำอุปมาอุปไมยที่ว่าถ้าเอาขยะใส่เข้าไปทำการวิเคราะห์สิ่งที่ออกมาก็คือข้อสรุปของขยะนั่นเองดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการเอาข้อมูลขยะเข้าไปแต่ควรคัดเอาแต่ข้อมูลดีๆเข้าไปคำตอบที่ได้ก็น่าจะมีความถูกต้องแม่นตรงมากกว่าการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลจากแหล่งความคลาดเคลื่อนของข้อมูลที่ได้มาด้วยวิธีการต่างๆมีดังนี้ข้อมูลที่ได้จากการสังเกตการตรวจสอบข้อมูลที่ได้จากการสังเกตทำได้โดยการตรวจสอบที่แหล่งของการสังเกตซึ่งได้แก่ผู้สังเกตเป็นใครมีจำนวนกี่คนมีทักษะและความสามารถในการสังเกตมากน้อยเพียงใดเคยได้รับการฝึกฝนด้านนี้มาหรือไม่อย่างไรการตรวจสอบความถูกต้องจากการสังเกตโดยปกติจะต้องมีการสังเกตอย่างน้อย2 คนทำการสังเกตสิ่งเดียวกันในช่วงเวลาเดียวกันผลการสังเกตที่ได้จะนำมาเปรียบเทียบเพื่อตรวจสอบความสอดคล้องระหว่างผลการสังเกตทั้ง2 คนนี้ผู้ถูกสังเกตก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่ต้องตรวจสอบว่าเป็นใครมีจำนวนเท่าไรสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายในการสังเกตหรือไม่ผู้ถูกสังเกตรู้ตัวว่าจะถูกสังเกตหรือไม่การที่ผู้ถูกสังเกตรู้ตัวอาจจะแสดงพฤติกรรมที่ไม่ตรงตามธรรมชาติก็ได้การสังเกตเป็นแหล่งข้อมูลที่มีความละเอียดดังนั้นควรระบุให้ชัดเจนว่าจะสังเกตพฤติกรรมอะไรในช่วงเวลาที่ใช้สังเกตสภาพการหรือสภาพแวดล้อมในการสังเกตแบบใดหากไม่เหมาะสมมักจะก่อให้เกิดความคลาดเคลื่อนเช่นพฤติกรรมการเรียนของนักเรียนหากรู้ว่ากำลังถูกสังเกตอาจแสดงพฤติกรรมหรือไม่แสดงพฤติกรรมก็ได้ทั้งนี้ควรจัดสภาพแวดล้อมให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดหรือไม่กระทบกระเทือนผู้ถูกสังเกตมากที่สุดข้อมูลการสังเกตที่แม่นตรงคือข้อมูลจากผู้ถูกสังเกตแต่ละคนหรือแต่ละเวลาแต่ละสถานที่หรือสภาพการเมื่อนำมาเปรียบเทียบกันจะต้องมีความใกล้เคียงกันข้อมูลจากการทดสอบมีแหล่งความคลาดเคลื่อนของข้อมูลคือเครื่องมือทดสอบว่ามีความเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใดความเชื่อถือได้หมายถึงมีความตรงหรือ validity ตามสิ่งที่ต้องการทดสอบมีความเที่ยงหรือ reliability ในสิ่งที่ต้องการทดสอบมีความชัดเจนในข้อคำถามการให้คะแนนและการแปลความหมายของคะแนนเมื่อนำเครื่องมือไปทดสอบกับกลุ่มตัวอย่างแล้วมีวิธีการทดสอบที่สอดคล้องตรงตามเงื่อนไขที่เครื่องมือระบุไว้ทุกประการมีกระบวนการทดสอบการตรวจการให้คะแนนการแปลผลเป็นไปตามคู่มือหรือเกณฑ์เป็นไปอย่างได้มาตรฐานหรือไม่ความคลาดเคลื่อนของข้อมูลจากการสัมภาษณ์คือการตรวจสอบว่าผู้ถูกสัมภาษณ์คือใครมีคุณสมบัติครบถ้วนเหมาะสมตามข้อมูลที่ต้องการหรือไม่ผู้สัมภาษณ์คือใครได้รับการฝึกฝนหรือมีความรู้ในเรื่องที่สัมภาษณ์มากน้อยเพียงใดสัมภาษณ์ด้วยข้อความว่าอย่างไรใช้เวลานานเท่าไรสัมภาษณ์ที่ไหนเมื่อไหร่มีการบันทึกข้อมูลอย่างไรข้อมูลที่บันทึกเชื่อถือได้หรือไม่ทุกๆประเด็นได้มีการบันทึกหรือเป็นการแปลความสรุปความจนทำให้ข้อมูลที่ได้บิดเบือนไปจากความเป็นจริงหรือไม่ข้อมูลที่ได้จากการสอบถามเป็นการตรวจสอบว่าข้อมูลที่ได้จากแบบสอบถามเป็นแบบสอบถามที่สร้างอย่างระมัดระวังและมีการใช้อย่างถูกต้องหรือไม่นอกจากนี้แหล่งข้อมูลที่สำคัญคือผู้ตอบแบบสอบถามคือใครตั้งใจในการตอบหรือไม่ในบางครั้งการตอบแบบสอบถามอาจจะไม่ใช่ตัวอย่างที่ต้องการเช่นต้องการสอบถามผู้บริหาร
แต่ผู้บริหารให้เลขานุการเป็นผู้ตอบเป็นต้นจำนวนแบบสอบถามที่ได้รับคืนตรงตามจำนวนที่วางแผนไว้หรือไม่ข้อมูลที่ได้จากการบันทึกไว้แล้วข้อมูลประเภทนี้อาจมีความคลาดเคลื่อนตั้งแต่แหล่งที่บันทึกว่ามีความเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใดใครเป็นผู้บันทึกไว้ได้ข้อมูลมาได้อย่างไรมีการตรวจสอบกับแหล่งปฐมภูมิหรือไม่เป็นการตีความการแปลความขยายความด้วยหรือไม่การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลที่มีการบันทึกไว้แล้วกระทำได้โดยการตรวจสอบกับแหล่งข้อมูลอื่นที่มีข้อมูลคล้ายกันในเรื่องเดียวกันหรือตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นในด้านความถูกต้องของเนื้อหาและตรวจสอบภายในระหว่างข้อมูลเพื่อดูว่ามีความขัดแย้งกันเองหรือไม่ข้อมูลที่ได้จากกลุ่มตัวอย่างตรวจสอบโดยพิจารณาเปรียบเทียบลักษณะเด่นๆระหว่างประชากรกับกลุ่มตัวอย่างเช่นอาชีพของกลุ่มตัวอย่างที่ให้ข้อมูลมีสัดส่วนใกล้เคียงกับของประชากรหรือไม่